ความยียวนหน้าหมันไส้สไตล์อีเกียวจากละครเรือมนุษย์เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากก้าวเท้ามาอยู่ในบ้านของมัทุรสและช่วงนี้เธอท้องอ่อนๆซะด้วยกินนอนเอาแต่ใจตัวเองมีครบฉากนี้คาริสาสปริงเกตต้องแพ้ท้องอยากกินของเปรี้ยวจึงแอบมากินมะขามเบื้องหลังคาริสากินใหญ่ดูอร่อยเชียวร้านมันตายเปรี้ยวโอ้โหเปรี้ยวมันเปรี้ยวแบบสั่น กำลังกินอย่างอร่อยแก๊งคุณนายมัทุรสและลูกๆมาเห็นจึงปรี๊ดอีกแล้วฉากนี้ลูกชายอย่างวิกเตอร์ปวรพัฒน์จึงขอออกโรงปกป้องคุณแม่อย่างเท่ๆค่ะนางก็จะกวนประสาทนะคะแล้วก็เหมือนกับแกล้งด้วยอะไรด้วยนะคะเกียวเนี่ยแพ้ท้องแล้วก็ไปหาของกินในตู้เย็นพี่นุชแบบน้ำตาไหลมันคงเป็นความเจ็บปวดของแบบเมียหลวงอะเนาะคือเราอะชีพมากไงพี่แบบจนมากไม่มีความคู่ควรแต่ว่ายืนอยู่ในบ้านเขาเหมือนว่าแบบเท่ากันเลยอย่างเงี้ยพอพี่นุชยิ่งแบบเศร้านะเรายิ่งแบบตอนแรกไม่ได้ขนาดนี้ตอนอ่านบทเห็นพี่นุชเศร้ามันมาจากไหนไม่รู้สนุกมันอยากแกล้งใหญ่เลยแบบมากพบกันคืนนี้ในละครเรือมนุษย์ความจี๊ดมีอีกเพียบค่ะอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนอยากดูละครย้อนหลังพิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดีคลิกดู Bugaboo